บนโซเชียลแชร์คำแนะนำว่าการเลือกองุ่นสดให้ดูที่ผงขาวที่จับอยู่ที่ผลองุ่นนั่นไม่ใช่ยาฆ่าแมลงแต่เป็นไขมันที่ช่วยรักษาความสดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่ององุ่นครับเลือกองุ่นสดให้ดูที่ผงขาวๆนี่จริงไหมครับไม่เสมอไปถึงแม้องุ่นมันจะเก่าแล้วเนี่ยเก็บเกี่ยวมานานแล้วจนขั้วเหี่ยวแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายบ่อยๆมันก็ยังขาวอยู่ที่ผิวเหมือนกันแต่ผงแป้งๆขาวๆที่เรียกว่าบลูมหรือแว็กซ์นี่ธรรมชาติสร้างขึ้นเหรอครับมันเป็นไขธรรมชาติเป็นแว็กซ์ธรรมชาติภาษาในเชิงวิชาการก็จะเรียกว่าบลูมผลไม้หลายชนิดรวมถึงผักด้วยอย่างเช่นในกระหล่ำเราก็จะเจอพืชเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นเหมือนหลังคาป้องกันโรคต่างๆที่จะเข้ามาเจาะหรือว่าเข้ามาทำลายผลรวมถึงป้องกันการระเหยของน้ำจากผลออกสู่ข้างนอกเพื่อจะทำให้ผลนั้นเนี่ยอยู่ได้จนกระทั่งถึงระยะที่แก่และก็เก็บเกี่ยวได้องุ่นที่มีผงขาวมากหรือน้อยนี่มันต่างกันยังไงครับถ้าสมมติว่ามีบลูมเยอะเลยแล้วก็ไม่ได้มีรอยนิ้วแววๆเป็นจุดๆเนี่ยก็แสดงว่าองุ่นเนี่ยอาจจะเพิ่งแกะออกมาจากแพ็คเลยอาจจะทำให้เราซื้อมาแล้วเก็บได้นานกว่าอย่างที่2อาจจะบ่งบอกได้ว่ารสชาติอาจจะหวานกว่าองุ่นที่มีบลูมที่บางกว่าแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเป็นองุ่นผลสีเขียวทั้งที่อาจจะมีมากแต่เรามองเห็นได้น้อยบลูมนิ้วรูปจะเลือนไปแต่ถ้าเป็นสารเคมีบางที่จะหลงเหลือคราบไว้ใช่ครับก็จะมีสารเคมีที่เขาใช้ป้องกันกำจัดโรคหรือแมลงบางชนิดอาจจะปะปนมาได้เพราะมันอาจจะเกิดมีคราบที่บริเวณผิวผลได้มันก็จะเป็นดวงหรืออาจจะมีเข้มจางเป็นบางจุดไม่เสมอกันผงคราบยาเนี่ยจะชัดบริเวณที่ผลองุ่นเนี่ยมันแตะกันหรือบริเวณก้นผลถ้าเป็นบลูมเนี่ยค่อนข้างจะเสมอกันเหมือนมีแป้งเกาะอยู่ที่ผลที่เสมอนวลทั้งผลเลยแต่ถ้าไม่เห็นอะไรบนผลเลยก็ไม่ใช่ว่าปลอดสารอันตรายนะครับการที่ไม่เห็นบลูมไม่ได้บ่งบอกอะไรเท่าไหร่บางคนอาจจะคิดว่ามันก็คงปลอดยาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่เสมอไปเนาะสารเคมีหลายชนิดเหมือนกันที่ไม่มีทั้งสีแล้วก็ไม่มีทั้งกลิ่นแล้วจริงๆวิธีดูองุ่นสดคือดูตรงไหนครับคั่วเนี่ยเป็นตัวแรกที่บอกเลยว่าองุ่นเนี่ยสดแน่นอนเพิ่งจะแกะออกมาจากกล่องใหม่ๆเลยบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนองุ่นก็จะมีการคายน้ำอย่างรวดเร็วฉะนั้นก้านผลก็จะเหี่ยวอย่างรวดเร็วที่สำคัญคือถ้าองุ่นสดคั่วจะไม่มีรอยแยกก็เป็นคั่วสีเขียวผลก็จะแข็งค่อนข้างเต่งกว่าแต่ถ้าผลองุ่นเริ่มเก่าแล้วคั่วก็จะเริ่มเหี่ยวสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นหรือแห้งไปเลยเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยรอยต่อระหว่างคั่วผลกับผลเนี่ยก็จะมีรอยเปิดมันเชื้อราเชื้อโรคต่างๆก็จะเข้าไปเพราะฉะนั้นผลองุ่นเหล่านี้ก็จะเน่าเสียได้เร็วซึ่งองุ่นอย่างเงี้ยไม่ควรนำมาบริโภคแล้วและแม้ว่าบลูมขาวๆนี่จะกินได้แต่ก็ควรต้องล้างองุ่นก่อนกินบลูมนี่เป็นไขธรรมชาติบริโภคได้เลยแต่เราควรจะล้างก่อนเพราะเนื่องจากเราไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างแต่ล้างแค่พอกินยังไม่บริโภคก็ไม่ควรล้างมันก่อนถ้าเราล้างองุ่นเสร็จแล้วเราเอาเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยในช่วงที่เราล้างเราพลิกลูกองุ่นเนี่ยขั้วหรือข้อต่อเนี่ยเกิดรอยบาดแผลอาจจะมีเชื้อเข้าไปได้ก็อาจจะทำให้องุ่นนั้นเก็บได้สั้นลงและเกิดอาการเน่าเสียได้ในช่วงการเก็บรักษาในตู้เย็นหรือวางข้างนอกดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ให้ดูองุ่นสดจากผงขาวที่เคลือบอยู่นี่เป็นยังไงครับถูกต้องไม่ทั้งหมดก้ำกึ่งเพราะว่าผงขาวๆเนี่ยก็ไม่ได้บ่งบอกว่าองุ่นนั้นสดเสมอไปก็ไม่ควรแชร์ต่อนอกจากความสดแล้วความสะอาดและปริมาณการบริโภคก็สำคัญนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้ายังไม่แน่ก็อย่าเพิ่งแชร์ก่อนชัวร์นะคะสิ่งที่ท่านแชร์อาจจะเป็นผลร้ายต่อผู้อื่นค่ะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์